อากาศดีๆแบบนี้วิวก็สวยหาอะไรไปคืนร้านข้าวหน่อยดีกว่าได้ออกมาเป็นแซนด์วิชที่เรากินเข้าไปข้าวมาโอเคเต็มชิ้นละเอามาประกอบร่างกันใช้แท่งกาวเหล็กติดให้มันเป็นชิ้นเดียวกันแล้วก็หยิบขนมปังออกโอเคข้างล่างมีไข่ดาวเอาไข่ดาวไปคืนแล้วก็ซอสดูดซอสออกดูดแล้วก็แฮมโอเคหนีบแฮมขึ้นไป2ชิ้นเอาใส่ในถาดแฮมไปต่อกันอันนี้น้ำสลัดดูดออกแล้วก็ผักหนีบผักออกมาหนีบผักออกมาเหลือเป็นขนมปังเดี๋ยวขนมปังมาลดความร้อนในเตาก่อนดูดขึ้นไปโดดขึ้นมาแล้วก็โอเคเย็นละเสร็จเรียบร้อยมากินได้นะที่โคโคนัทบีชรีสอร์ท